รยากาศยามเย็นสวยๆค่ะสวยด้วยดอกไม้สีม่วงอ่อนฟังเสียงนกเสียงธรรมชาติเอาโทรศัพท์วางแล้วก็เดินจ้ะเดินไปแล้วก็แสงบรรยากาศดีมากเลยจ้ะถ้าก็มาเดินโชว์กล้องหน่อยเสียงนกเสียงอะไรร้องฟังเสียงธรรมชาติกันนกเยอะมีกระรอกด้วยเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันหยับกล้องยังไงอะทีนี้ตามภาษาป้าเนี่ยแหละหยิบกล้องถ่ายมือถือเนี่ยกลับหลังกลับหน้าไม่เป็นก็จะได้ประมาณนี้ เสียงนกเราก็เดินมาชมธรรมชาติกันแล้วตัดแต่งต้นไม้สวยเนอะเดินไปชมบรรยากาศเย็นไก่ก็ยังขันเลยพามาเดินเที่ยวจ้ะทิพย์ก็ขยันลบจนไม่รู้ลบอะไรไปมั่งแล้วลบไม่มีเหลือเลยที่ถ่ายไว้ก็ลบไปหมดมือไปโดนหรือยังไงก็ไม่รู้บรรยากาศดีนะดีมากเลยนะแค่เดินไปหาเสียงทำอะไรหาเสียงไก่เสียงไก่อยู่ตรงนี้หนึ่งนกด้วยเดินเล่นกันจ้าเสียงไม่เสียไก่ก็เสียงดีจัง
น่าพาไปประกวดร้องเพลงจังพูดไปเรื่อยนกเขาเนี่ยบินผ่านเขาก็มาเดินเล่นกันเพราะว่าสถานที่น่าเดินเล่นมากรถตาลรถขนตาลอะรถที่ว่าเป็นรถใหญ่อะเสียงดังดอกไม้สวยน้องๆมากับแม่เขาย้อมแสงอาจจะมืดขนาดนี้โอเคจ้าเพื่อนพี่ๆน้องๆทั้งหลายป้าก็ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าเขาก็ทยอยนะคะทุกคนมาดูไม้อันนี้ดูตาสวยดีสวยนะอาจจะได้ยินเสียงทุกคนก็คุยที่นี่เป็นภาคใต้จะได้ยินเสียงแบบบางทีภาษาใต้สอดแทรกเข้ามาคนใต้ก็คุยกันคนไทยมีช่วยโอเคจ้าบายบายกันต้นไม้ต้นเล็กต้นนี้จ้ะสวยมากเลยจ้ะบายขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ